การผจญภัยของดารินตอนที่1การเริ่มต้นดารินเด็กสาวผอมสูงผมหน้าม้าสีดำยาวตรงถึงระดับเอวในตาสีน้ำตาลกลมโตซึ่งปีนี้ดารินมีอายุครบ18 ปีบริบูรณ์ตั้งแต่เด็กดารินมีความฝันที่จะช่วยเหลือผู้คนและเดินทางท่องเที่ยวรอบโลกทางบ้านของเธอมีฐานะที่ยากจนมากแต่ก็เป็นครอบครัวที่อบอุ่นทั้งพ่อและแม่ของเธอทำงานอย่างหนักเพื่อจะให้เธอและน้องชายมีชีวิตที่ดีดารินเป็นเด็กที่ขยันมากเธอเชื่อมั่นว่าวันหนึ่งเธอจะได้ทำตามความฝันและประสบความสำเร็จในชีวิตเธอตั้งใจเรียนและทำงานอย่างหนักเพื่อทำความฝันนั้นให้เป็นจริงและแล้วโอกาสที่จะทำให้เธอได้ไปสัมผัสโลกกว้างก็เกิดขึ้นเมื่อเธอได้รับทุนการศึกษาจากครอบครัวรูชาเพื่อไปเรียนที่ประเทศโปแลนด์ตระกูลรูชาเป็นตระกูลมหาเศรษฐีเก่าแก่ที่อาศัยอยู่ในประเทศโปแลนด์มาหลายศตวรรษและพวกเขามอบทุนการศึกษานี้โดยมีเงื่อนไขอย่างหนึ่งคือดารินจะต้องไปช่วยดูแลปราสาทเก่าแก่ตามเมืองต่างๆทั่วโลกที่ครอบครัวเศรษฐีนี้เป็นเจ้าของอยู่และชีวิตใหม่ของดารินก็เริ่มต้นขึ้นณจุดนี้แม่ไปอยู่ที่นู่นดูแลตัวเองดีๆนะลูกเดินทางไปไหนก็เอาพระที่ยายให้ห้อยคอไว้ตลอดเวลาจะได้ช่วยคอยคุ้มครองให้คลาดแคล้วปลอดภัยจากอันตรายต่างๆนะแล้วอย่าลืมสวดมนต์ก่อนเข้านอนด้วยล่ะโชคดีนะลูกพ่อเดินทางปลอดภัยนะลูกรักษาสุขภาพด้วยดารินค่ะหนูคงคิดถึงทุกคนมากๆพ่อกับแม่ก็รักษาสุขภาพด้วยนะคะทั้งหมดกอดและบอกลากันที่สนามบินขณะอยู่บนเครื่องบินจากประเทศไทยมุ่งหน้าสู่ประเทศโปแลนด์ดารินเพลิดเพลินกับการมองวิวจากหน้าต่างของเครื่องบินก้อนเมฆและท้องฟ้าสีครามที่สวยงามค่อยๆเคลื่อนตัวอย่างช้าๆผ่านไปจนในที่สุดดารินก็เคลิ้มหลับไปในความฝันของเธอได้พบกับเด็กหญิงหน้าตาน่ารักน่าเอ็นดูอายุประมาณ12 ปีผมยาวประบ่าเป็นลอนคลื่นนิดๆสีน้ำตาลเข้มในตาสีน้ำตาลประกายทองมีหูกระต่ายยาวใส่ชุดกระโปรงสีรุ้งสดใสเด็กหญิงกล่าวแนะนำตัวกับดารินสวัสดีค่ะฉันชื่อลิลิยินดีที่ได้รู้จักนะคะดารินสวัสดีจ้าฉันชื่อดารินนะจ๊ะยินดีที่ได้รู้จักเช่นกันลิลิพี่สาวกำลังจะเดินทางไปที่ไหนเหรอคะดารินกำลังจะไปเรียนต่อที่ประเทศโปแลนด์จ้ะลิลิโอ้ไปไกลเลยนะคะลิลิขอตามไปด้วยได้ไหมคะลิลิจะเป็นเพื่อนคลายเหงาและคอยคุ้มครองดารินเองดารินทำไมลิลิถึงอยากตามไปด้วยล่ะจ๊ะลิลิเป็นเทพประจำตัวดารินลิลิเป็นกระต่ายทองลิลิอยากไปกับดารินทุกที่เลยได้ไหมคะดารินได้สิจ๊ะงั้นเรามาเป็นเพื่อนกันนะดารินสะดุ้งตื่นจากความฝันที่เหมือนจริงมากพร้อมกับประกาศที่ดังเพื่อแจ้งผู้โดยสารทุกคนว่าเครื่องกำลังจะลงจอดในอีกไม่ช้าดารินโยกกระเป๋าเดินทางเข้าไปในรถหรูสีดำที่มาจอดรอรับเธอแล้วยิ้มกับคนขับคนโปแลนด์คนขับยิ้มตอบและเริ่มขับรถเคลื่อนตัวออกจากสนามบินอย่างช้าๆเพื่อเดินทางไปยังปราสาทที่ทางครอบครัวรูชาได้จัดเตรียมไว้ให้ดารินเพื่อพักอาศัยขณะที่อยู่ที่นี่รถแล่นไปตามทางอย่างช้าๆซึ่งเป็นช่วงฤดูไม้พายผลิของที่นี่ใบไม้เริ่มมีสีเขียวอ่อนและแตกกิ่งก้านสาขารับกับอากาศที่กำลังอบอุ่นขึ้นดอกไม้หลากหลายสีเริ่มเบ่งบานสะพรั่งสวยงามเป็นอย่างมากดารินตื่นตาตื่นใจกับบรรยากาศใหม่ๆนี้มากเธอรู้สึกตื่นเต้นกับสถานที่ใหม่ที่พักใหม่เพื่อนใหม่และสิ่งใหม่ๆที่กำลังจะเจอในอนาคตอันใกล้นี้เมื่อรถแล่นมาถึงปากทางเข้าปราสาททางเข้าเป็นประตูรั้วไม้ขนาดใหญ่ซึ่งมองไม่เห็นปราสาทที่อยู่ด้านในเพราะโดนโอบล้อมไปด้วยต้นไม้สูงใหญ่ตลอดแนวรั้วค่อยๆเปิดออกอย่างช้าๆดารินสังเกตว่าทางที่รถกำลังแล่นเข้าไปนั้นเหมือนปราสาทนี้ตั้งอยู่กลางป่าอันเงียบสงัดดารินคุณคะคุณชื่ออะไรเหรอคะชายกลางวัยอายุราว50 ปีตอบกลับอย่างสุภาพว่าผมชื่อฟิลิปครับดารินคุณฟิลิปคะที่นี่คือที่ไหนเหรอคะฟิลิปที่นี่เรียกว่าเมืองคาครูฟครับ
บ้านพักของเราอยู่ติดป่าไม่ได้อยู่ในตัวเมืองนะครับดารินอ๋อค่ะขอบคุณค่ะดารินค่อยๆเอื้อมมือไปกดลดระดับหน้าต่างรถลงทางด้านข้างของเธอเพื่อสัมผัสธรรมชาติภายนอกรถค่อยๆแล่นเข้าไปสองข้างทางมีต้นไม้ใหญ่ให้ความร่มรื่นลมพัดโชยใบไม้ปลิวสวัยไปกับสายลมเบาๆกวางตัวน้อยวิ่งตัดหน้ารถอย่างกระทันหันเอียดฟิลิปขอโทษนะครับที่ทำให้ตกใจพอดีมีกวางวิ่งตัดหน้ารถไปอะครับดารินไม่เป็นไรค่ะแล้วหญิงสาวก็หันกลับไปดูวิวริมทางอีกครั้งทันใดนั้นเองดารินสังเกตเห็นเงาดำๆคล้ายคนอยู่ด้านหลังของต้นไม้แล้วก็หายไปรถยนต์ขับช้าๆมาจอดที่หน้าปราสาทดารินต้องตกตะลึงด้วยภาพที่เห็นตรงหน้าเป็นปราสาทขนาดใหญ่ยาวจนเกินที่จะบรรยายได้ภายนอกเป็นอิฐแดงดูเก่าแก่และสวยงามมากมีรากต้นไม้ปกคลุมเขียวขจีเกือบทั้งกำแพงปราสาทมีดอกกุหลาบหลากหลายสีเลื้อยขึ้นไปเป็นอุโมงค์ทางเข้าปราสาทสวยงามเสียงน้ำพุจากรูปปั้นกรีกโบราณไหลพุ่งจนรู้สึกกระชุ่มกระชวยหัวใจดารินตกตะลึงในความงดงามของปราสาทนี้ไปชั่วขณะเสียงฟิลิปดังขึ้นฟิลิปคุณดารินเชิญด้านในเลยครับเดี๋ยวผมจะช่วยยกกระเป๋าไปไว้ที่หน้าห้องให้นะครับดารินเปิดประตูไม้แกะสลักบานใหญ่เข้าไปในปราสาทแล้วเธอก็พบกับหญิงชราซึ่งรอต้อนรับเธออยู่หญิงชราร่างท้วมน่าจะอายุราวๆ60 ปีมีริ้วรอยความเหี่ยวย่นบนใบหน้าตามอายุเอ่ยด้วยน้ำเสียงไพเราะและนุ่มชวนน่าฟังว่าสวัสดีค่ะฉันชื่อมาจาเป็นคนดูแลที่นี่ค่ะส่วนมากคนที่นี่จะใช้ภาษาโปแลนด์เป็นส่วนใหญ่ถ้าคุณต้องการอะไรหรือมีคำถามก็สอบถามฉันได้นะคะอันนี้กุญแจห้องของคุณค่ะรินรับกุญแจมาจากมาจาหญิงชราคนโปแลนด์ที่มีรอยยิ้มอบอุ่นมาจากล่าวต่อไปว่าที่นี่มีทั้งหมด3 ชั้นนะคะคุณดารินพักที่ชั้น2ห้องสุดท้ายด้านขวามือติดกับห้องสมุดห้องสมุดสามารถเข้าได้ตลอดเวลาส่วนชั้น3ห้ามขึ้นไปเด็ดขาดนะคะมาจากล่าวเน้นด้วยน้ำเสียงนุ่มไพเราะแต่แฝงไปด้วยความน่าเกรงขามในข้อห้ามนี้ดารินกล่าวขอบคุณมาจาแล้วขึ้นไปยังห้องพักของเธอระหว่างทางที่เดินขึ้นไปนั้นผนังทางเดินถูกประดับประดาด้วยภาพวาดสีน้ำมันเป็นรูปวิวทิวทัศน์ดอกไม้และภาพวาดของหญิงสาวสมัยโบราณในเครื่องแต่งกายของชนชั้นสูงของคนโปแลนด์ในสมัยอดีตเพดานโถงทางเดินมีลวดลายของภาพวาดสวยงามอย่างน่าอัศจรรย์ตลอดทางเดินมีกระถางต้นไม้โบราณที่ปลูกต้นไม้ดอกไม้นานาพันธุ์ถูกจัดเรียงไว้อย่างสวยงามห้องพักใหม่ของดารินไม่ใหญ่มากนักแต่มีความอบอุ่นและสะอาดสะอ้านเตียงตู้เสื้อผ้าโต๊ะเขียนหนังสือกระจก2 ตัวทุกอย่างล้วนเป็นเฟอร์นิเจอร์ไม้โบราณซึ่งหาได้ยากมากในยุคปัจจุบันดารินคิดว่าของที่อยู่ที่นี่น่าจะถูกสืบทอดมาหลายร้อยปีถ้าไม่ได้เข้ามาอยู่ที่นี่เธอน่าจะได้พบเห็นสิ่งต่างๆเหล่านี้จากในพิพิธภัณฑ์ของเก่าโบราณเท่านั้นดารินเริ่มเติมเต็มความว่างในห้องด้วยสิ่งของส่วนตัวของเธอเดินมาหยุดที่หน้าต่างบานใหญ่ซึ่งสามารถมองลงไปเห็นสวนดอกไม้ตรงกลางมีน้ำพุอยู่ดารินจัดข้าวของเครื่องใช้จนเสร็จทิ้งตัวลงบนเตียงไม้โบราณที่มีมุมเสาหัวมนทั้ง4 ด้านเตียงนุ่มสบายเหลือเกินภาพชีวิตของเธอที่ประเทศไทยบ้านเธอไม่มีเตียงนอนมีแค่เสื่อปูและที่นอนเล็กๆบนพื้นไม้แข็งๆค่อยๆผุดขึ้นในความคิดของเธอไม่เคยจากบ้านมาไกลขนาดนี้เป็นระยะเวลานานๆแบบนี้แต่ดารินก็รู้สึกโชคดีมากที่เธอได้มาอยู่ที่นี่แล้วดารินก็เผลอหลับไปเพราะความเหนื่อยล้าจากการเดินทางในความฝันดารินตื่นขึ้นเพราะมีเสียงเรียกชื่อเธอดังขึ้นเธอตื่นขึ้นมาพร้อมเห็นลิลิกำลังร้องเรียกชื่อเธออยู่ลิลิดารินไปเดินสำรวจปราสาทนี้กันเถอะดารินลุกขึ้นจากเตียงในความมืดเริ่มออกไปเดินสำรวจเมื่อเปิดประตูออกไปตลอดทั้งทางเดินมีโคมไฟดวงเล็กๆสีส้มสลัวทอดยาวไปตามทางเดินแบบไม่เห็นจุดสิ้นสุด
ปราสาทนี้กว้างใหญ่มาก มีทั้งหมดกี่ห้องกันนะเนี่ย ดารินสะดุ้งจากความคิดเพราะเสียงริริเรียกเธออีกครั้ง ริริ ดาริน เรามาเริ่มสำรวจจากชั้น 3 กันก่อนดีไหม ดาริน ไม่ได้นะ เราจะขึ้นไปชั้น 3 ไม่ได้ คุณมาจาสั่งห้ามขึ้นไปเด็ดขาด ริริ แปลกจังเลยเนาะทำไมถึงขึ้นไปไม่ได้นะ ต้องมีความลับอะไรซ่อนอยู่แน่ๆ หรืออาจจะเป็นสมบัติล้ำค่าของตระกูลนี้แน่เลย ดาริน ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่พวกเราเริ่มสำรวจจากชั้น 2 นี้ก่อนเถอะ ทันใดนั้นเอง ดารินและริริก็ต้องหยุดมองหน้ากัน ทั้งสองได้ยินเสียงฝีเท้าเดินดังมาจากด้านบนของชั้น 3 เสียงลากเก้าอี้ และเสียงเปียโนบรรเลงค่อยๆดังขึ้นอย่างไพเราะ ริริ มีคนอยู่ที่ชั้น 3 แน่นอน เราขึ้นไปดูกันไหม ดาริน ไม่ได้ เดี๋ยวใครเห็นเข้าจะลำบากเอา คุณมาจาพูดด้วยน้ำเสียงหนักแน่นมากว่า ห้ามขึ้นไปชั้น 3 เด็ดขาด ริริ งั้นเราขึ้นไปดูคนเดียว ไม่มีใครมองเห็นริริอยู่แล้วนอกจากดาริน ส่วนดารินกลับไปนอนต่อเถอะเหนื่อยมาทั้งวันแล้ว ฝันดีจ้า ดาริน ริริอย่าขึ้นไปเลยนะ ไปพักผ่อนเถอะ เรายังอยู่ที่นี่กันอีกนาน ไว้วันหลังค่อยสำรวจที่นี่กัน ริริ โอเคสัญญานะว่าเราต้องไปสำรวจด้วยกัน ดาริน จ้ะสัญญา ดารินเดินกลับมาที่ห้องนอนอีกครั้ง ค่อยๆล้มตัวลงนอนบนเตียง หลับตาลงและฟังเสียงเปียโนบรรเลงเพลง เธอคิดว่าใครกันนะที่กำลังเล่นเปียโนนี้อยู่ แล้วทำไมคุณมาจาถึงต้องสั่งห้ามขึ้นไปบนชั้น 3 ด้วย ทั้งที่หน้าที่ของเธอคือดูแลความเรียบร้อยในบ้านทั้งหมด แต่ด้วยความเหนื่อยล้าและเสียงไพเราะของเปียโนที่บรรเลงขับกล่อม ก็ทำให้เธอเผลอหลับไปอีกครั้ง ติดตามตอนต่อไปกับการผจญภัยของดารินในสัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ